รุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนซูวรรณชิมิมิดานี่คือวิวทะเลตอนเช้านะคะ ตอนนี้ประมาณ7 โมงได้ เรากำลังจะเตรียมตัวไปกินบุฟเฟ่อาหารเช้านะคะ เพราะว่าจ่ายรวมกับค่าห้องไปแล้ว จะถอนตัวก็ยังไงเช้ามากอะไรปลอกปอกแป๊กกระดองกองแกงกันตรงนี้เนี่ยแต่เช้าเลยนะพวกเธอเมื่อคืนดูข่าวนะคะ มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกเป็นเศร้ามากเพราะเราอยากได้แดดมากถ้าแดดดีตรงนี้วิวจะดีมากๆหมาด้วยน้องหมาตื่นเช้ากว่าเราอีกนะเราจะไปตักอาหารก็ต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าคนเยอะอยู่페이스가 제일 괜찮던데? มีทาร์ตไข่ด้วยชิ้นแบบพอดีหมูค่ะน่ารักไปเช็คเอาท์แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ10 โมงกว่า แต่ว่าออกไปข้างนอกไม่รู้จะไปทำอะไรได้มากไหมเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เช้านะคะเซ็งมาก비가 오나요? 바이바이 기탄 바이바이 화이트 초콜릿 먹까? 화이트 초콜릿 모카 그란데 사이즈잖아요. 아니요 빼주세요 휘핑크림 빼주세요. 어머, 안녕. 비 많이 왔지? 어이. 어머. 안녕. 비 많이 맞았어. 안녕. 친구야? 친구 아니야? คนบาปไหมมาวันแล้วฝนตกเนี่ยอันนี้เป็นปีนักสัตว์ที่เป็นปีจอปีเกิดเราเอง장수계단อันนี้แปลประมาณว่าถ้าลงบันไดนี้ไปแล้วชีวิตจะยืนยาวนะคะนี่ด้านนี้จะเป็นพระที่ขอพรแล้วสำเร็จเรื่องเกี่ยวกับการเรียนนะคะข้างในมีพระนอนนะคะอุป้าถามว่านี่วัดโพหรือเปล่า 와포 미니미 미니 와포 คนบาปตรงนี้อุป้าจะทำ challenge การโยนเหรียญให้ไปลงในรูปปั้นถ้วยอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวมาดูว่าจะลงไหมทำมันต่อ
아이. 아, 아깝다. 들어갔어? 들어갔어, 거기 뒤에. 아, 진짜? 오. เดี๋ยวเข้าไปหาย่าโอป้าก่อนกลับโซลอีกรอบหนึ่งนะคะเมื่อวานเขาบอกว่าอยากกินคุกกี้ก็เลยแวะซื้อที่ GS นะคะไม่รู้คุกกี้แบบไหนเหมือนกันแต่ว่าซื้อมาเยอะแยะเลยมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวรอย่าลงมาคุยกันผ่านกระจกเหมือนเดิม안녕하세요 이거 과자 사왔어. 다섯 시 반 비행기. 작은 엄마랑? 작은 엄마랑. 바다 보여 할머니 방에서? 좋네. 잘 있어. 갔다 올게 할머니. 나 한국 다시 오면은 이거 없이 아마 만날 것 같다고. 다 백신 맞으니까. 같이 올게요 할머니 할머니, 엄마 아빠한테 안부 잘 전해주래. 할머니한테, 저기 가족한테. 알겠습니다ชินเซกิสาขานี้เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกจริงหรือ 오호. ฝนตกก็เลยหนีเข้าห้างนะจ๊ะ 와, 근데 정말. 오늘 에어서울에 탑승해주신 여러분께 감사드리며 다음 여행에 다시 만나 뵙게 되기를 바랍니다. 안녕히 가십시오.